ผู้หญิงคนนี้น่ารักแล้วก็ต้องการใครสักคนที่เข้ามาดูแลในชีวิตก็จะหัวใจรัวๆ หัวใจเลย หนูโกนหนวดให้ไหมคะ ชีวิตผมอยู่แต่อนาคตเลยอะผมไม่มีปัจจุบันเลยเอาง่าย หนูก็พูดเสมอว่าหนูเหมือนเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่อย่างน้อยก็ต้องการการรดน้ำนะ ๆมีฮุกแบบว่าดาวขึ้นเลยอะถ้าเป็นอย่างนี้ยหนูก็ไม่รู้หนูจะมีแฟนทำไมแล้วเหมือนกันนะตัดสินใจว่าถ้ามันต้องเลือกสักอย่างหนึงเราก็เลือกเขา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ On That Day เรื่องวันนั้นที่คุยวันนี้รายการที่จะพาแขกรับเชิญครับย้อนเวลากลับไปยังช่วงเวลาเก่าๆผ่านภาพในหลายๆภาพใน Instagram ครับเพื่อลองทบทวนดูว่าเหตุการณ์เหล่านั้นสำคัญกับเขาและเธออย่างไรบ้างนะครับและแขกรับเชิญที่จะมานั่งทำแมชชีนกับพวกเราเพื่อย้อนไปในเวลาเหล่านั้นครับคือคู่นี้ครับแดนวรเวทและแพตตี้อัญชุมาลี สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง เป็นเกียรติเช่นเดียวกันครับ ได้มา พี่แดนบอกไว้ก่อนว่าพี่แดนเป็นคนที่ไม่ขอดูภาพที่เราเลือกเอามา ไม่ดูครับ ไม่ดูนะ มาลุ้นกัน จ มาลุ้ ริ น งๆอาจจะอยากดูแต่ว่าพอพี่แดนไม่ดูก็เลยไม่มีสิทธิ์เลือก ตามนั้นใช่ค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะย้อนเวลากันครับ เราจะเริ่มแบบนี้ให้ลองไม่ใช่ตัวเองไม่ใช่แดนไม่ใช่แพตตี้แต่เราบังเอิญเปิดมาที่แอคเคาท์นี้ครับผู้หญิงคนหนึ่งที่มียอด follower 5.7 ล้านนะครับกับภาพ 1,933 ภาพครับ หุยน่ารักมาก น่ารักมาก มาก ไม่รอคำถามเลยเหรอ ไม่รอเลื่อนเลยเหรอ ไม่ได้ หนูต้องถอดตัวเอง ได้ ออก เล มาย นี่หนูทำตัวเป็นเหมือนแฟนคลับอังสุมารินเกินไปอะ เขาเป็นคนยังไงเขาเป็นคนยังไง เป็นคนจิกกล้องเก่ง อ้าว แล้วก็ สดใส สดใสแล้วก็รู้สึกว่ามีชีวิตความรักที่ดีแฟนแบบแฟนหน้าตาดี อ้าว นี่เราถอดออกมาแล้วใช่ไหม เราถอดยัง ผมถอดไกลมากนะนี่ผมไม่รู้จักเลยใครก็ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้จักเลย รู้ แต่ความรักดีแน่ๆ แต่ดีดูเขามีชีวิตมีความสุข อ่ะ แฟนดูแลดี มีลูกคู่ไงมีลูกคู่ เนี่ยดูดิแฟนพาไปว่ายน้ำแสดงว่า ใช่ เฮ้ยเขาคงมีความสุขเนาะ โอเค ไม่ค่อยมีเพื่อนนะ ดูเป็นแบบเพื่อนน้อยนะ แรงมาก จริงอะไม่มีเพื่อนเลยอะ มีแต่ว่าบางทีไม่ได้ถ่ายลงอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่หนูไม่ได้เป็นอัง อ๋อ สุมา ไม่ ริ ใช่ น ลืม ไม่ได้มาลิผู้หญิงคนนี้ไม่มีเพื่อนเลยนะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเหงาๆตามภูเขาแล้วก็ชายทะเล เขามีความรักที่ดี ใช่ มีความรักที่ดีครอบครัวที่ดี เต็มหน้าใช่ครอบครัวที่ดี อ๋อ ถ้าเป็นเราอยากกด follow คนนี้มาก ดครับ อืม ผมว่าผู้หญิงคนนี้น่ารักแล้วก็ต้องการใครสักคนที่เข้ามาดูแลในชีวิต คอมเมนต์แม้จะกดหัวใจให้จะคอมเมนต์กัน ก็จะหัวใจรัว หัวใจเลย ต่อไปครับ Account แดนวรเวท 2,194 รูปและ 1.6 ล้านผู้ติดตามครับ ๆคนนี้ใคร เหมือน แต่ว่า เกา อ่ะเขาก็น่าจะเป็นคน ผมยุ่งๆ ชอบรักเสียงเพลง ๆนี่ร้องเพลง รักเสียงเพลง ชอบเล่นดนตรี โอเค นะครับแล้วเขาก็มีเพื่อนๆเยอะแยะมากมายผู้ชายคนนี้ดูเป็นมีเพื่อนเยอะ ว่ะ เนาะเขาดู ใช่ มีสังคม มีชีวิตชีวา แต่บางรูปก็เก๊กๆอยู่นะ เก่ง เราจะไปยิ้มทุกรูปไม่ได้หรอกแล้วต้องมีบางมุมที่แบบว่า แอกนิดๆ นิดหนึ่งถ้าสมมุติเรารู้จักเขาจะกดติดตามไหมครับ Account นี้ ติดตามค่ะ เพราะว่าเขา เขาก็ น่าส ดู นใจ แบบ ไง ชีวิตเขาดูมีอะไรดีอ่ะ มีแบบร้องเพลง มีไปเที่ยว มีอะไรดู อ๋อ ดูเป็นผู้ชายอารมณ์ดี มียิ้ม ทำกับข้าวได้ด้วย ทำกับข้าว คุณดูเชียร์เขานะ รัก คุณดูเชียร์ ด้ว ผู้ชายคนนี้ เชียร์เพราะว่าเป็นผมขนาดเป็นผู้ชายผมยังมองแล้วผมยังรู้สึกปลื้มคนนี้เลยอะ นี่แบบเล่นกีตาร์เยอะอะไรอย่างงี้ นักดนตรี อยากคอมเมนต์ไหมอยากคอมเมนต์ภาพไหนเราให้แพตตี้เลือกสักหนึ่งภาพแล้วเราลองกดเข้าไปกดคอมเมนต์เล่นๆดีกว่ามีไหม ภาพนี้ค่ะ ภาพไหนครับ นี่จับหนวด จับหนวดโอเค จะบอกว่าหนูโกนหนวดให้ไหมคะ จบรายการแล้วครับทุกคน ไม่เบากันทั้งคู่นะ เมื่อกี้เป็นภาพรวมไปแล้วนะ ทีนี้เราลองเจาะไปทีละรูปไปตอนอดีตกันเริ่มที่ภาพนี้ครับของแพตตี้ตอนเด็กๆ แต่ให้พี่แดนตอบก่อน รู้สึกยังไงกับน้องคนนี้บ้าง ก็เป็นเด็กกล้าแสดงออก อืม แล้วก็เป็นเด็กที่สะดืออยู่ค่อนข้างต่ เขาใส่เอวสูง พอจะจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมว่า จำได้ค่ะ อันนี้ประมาณอนุบาล 2 เป็นแบบมีเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็ไปเล่น เชียร์ลีดเดอร์อนุบาล2เลยเหรอ อนุบาล2เลยก็แอะเงี้ยแต่หลังภาพนี้คือร้องไห้นะตอนไปแสดงแล้วร้องไห้ ำแล้วนี่คืออะไรแสดงจบแล้วเลย ก่อน อ่า จริง ๆ เด็กๆ เป็นคนแบบขี้อายมากค่ะ ไม่ค่อยกล้าแสดงออกเลย แล้วก็คือก่อนจะขึ้นเวทีอย่างเงี้ยก็คือไม่เป็นไรเลยนะคะแต่พอแบบขึ้นไปอุ๊ยเฮ้ยคนเยอะอยู่ที่ไหนอุ๊ยยังไง พอเริ่มเห็นคนจับจ้องเยอะๆอะก็จะแบบเหมือนกลัวอะไรเงี้ยแล้วก็ร้องไห้ จุดที่เปลี่ยนจริง ๆ ก็คือตอนที่เริ่มมาแคสติ้งหนัง โอเค ค่ะ
เรื่องปิดเทอมใหญ่นี่แหละค่ะ โอเค ตรงนั้นจุดเปลี่ยน เปลี่ยน ที่ ชี ทำ วิต ให้เราแบบกล้าแสดงออกกล้าคุยกับคน รู้สึกว่าที่ตรงนั้นแฮปปี้จังมีความสุขจังเหมือนเป็นโลกใบใหม่ของเราที่เราไม่เคยเจอเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนั้นการมาแคสหนังเนี่ยมันเริ่มเป็นความชอบความฝันของเราแล้วอ๋อ ไม่เลยค่ะ ตอนที่มาแคสก็คือเหมือนโดนบังคับมา โอเค เถียงกันอยู่นานมากถึงขั้นแบบแม่ไปส่งแล้วไม่ยอมลงจากรถ ถึงข้างหน้าแล้วก็แบบ ร้องไห้ ไม่เอาร้องไห้ จะไปเหลือ เด็กคนนี้เด็กคนนี้อ๋อคนเดียวกันโด ร้องไห้งอแงแล้วแบบแม่ก็บอกว่าก็ตกลงเขาไปแล้วลงไปหน่อยแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอจังหวะนั้นพอเราลงไปแล้วรู้สึกว่าอ่ะพอลงมาแล้วเขาให้ทำอะไรก็ทำไปตามนั้นทำเสร็จเดี๋ยวทุกอย่างก็จบ พอจบเสร็จปุ๊บพี่สาวก็มาบอกอีกทีว่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะว่าแพทย์อะจะรู้สึกดีใจหรือเสียใจ เพราะว่าแพทย์ได้นะได้มาเป็นนักแสดงเรื่องนี้แล้วต้องทำสิ่งนี้หลังจากนี้ มาที่เด็กอีกคนหนึ่งแล้วกันครับ คนนี้ครับ อุ้ยเด็กคนนี้น่าจะกินเยอะ กินเยอะ กินเยอะพุงดูพุงพุยมากแล้วก็แบบไอเนี่ยขอบมันอยู่ใต้พุงเลยอะ เด็กผู้ชาย ห คนนี้ แกล้งแต่ไม่รู้ดิดูทำหน้าดิทำหน้าตุยๆอะไรอย่างเงี้ยดูหน้าแกล้งอะ พี่แดนนะครับจำภาพนั้นได้ไหมครับ จำได้แบบว่าแวบๆอะครับ รู้ว่าเป็นที่ที่เราแบบมีความสุขมากๆ คือเราเป็นเด็กต่างจังหวัดนะต่างแบบสุพรรณนะ เป็นเรื่องยากมากๆที่จะไปทะเลอะสมัยก่อนด้วยอะครับ อืม แล้วก็บ้านไม่ได้แบบมีตังค์เยอะ อย่างไปทะเลซึ่งไม่แน่ใจครั้งนี้ด้วยนะ ว่าเป็นการขับมอเตอร์ไซค์ไปหรือเปล่าด้วยนะ จากสุพรรณ โอ้โห แดนจะนั่งอยู่ตรงข้างหน้าเอาไปข้อขาหนีบไว้เงาปะ นึกครับ แล้วแม่ซ้อนแล้วพี่ชายอีกคนหนึงอยู่ข้างหลัง โอ้โห แต่แบบจะแฮปปี้มากๆเลยแล้วก็รู้ว่าชอบเล่นเครื่องบินอะไรเงี้ยครับจินตนาการน่าจะสูงอยู่ช่วงตอนเด็กๆเล่นเครื่องบินอยู่ได้คนเดียว โดยที่หน้าตาก็ดูแบบว่าฟิวอะอันนี้น่าจะพูดคำว่าฟิว นึกภาพออกจะไม่มีคนมายุ่งด้วยยืนอยู่ตรงเนี้ยแล้ว ใช่ใช่เล่นคนเดียวอะครับงั้นเราก็คงเป็นคนที่มีจินตนาการติดมาตั้งแต่เด็กๆแน่เลยอะไรเงี้ย ถ้านึกถึงเหตุการณ์สำคัญที่มันทำให้เราเข้าวงการบันเทิง ครับ เราจะนึกถึงเรื่องไหน เข้าไปบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าเดนขอไปเรียนที่กรุงเทพในตอนประมาณสักป .6 เพราะว่าอยากจะเป็นนักร้องแล้วคิดว่าการเข้าไปกรุงเทพมันจะทำให้เราอยู่ใกล้ความฝันเรามากที่สุดครับ เลือกย่านด้วยนะแบบว่าเรื่องเลือกบดินทร์เดชา เป็นแบบย่านแบบที่มันเป็นจุดกลางๆ มีเซ็นทรัลมีเดอะมอลล์ซึ่งต่างจากเขานะ เขาคือวิ่งหนีนะ แต่เราวิ่งล่าเราล่าโมเดลลิ่งเฮ้ยทรงนี้โมเดลลิ่งได้เลยแล้วก็แบบว่าเฮ้ยปั้นหน้าได้นึงทรงนี้มามีต้มหูอันนี้ต้องใช่ แล้วก็แอคใส่เขาอย่างเงี้ย แอ เหร ค อ ใส่ ส เขา วัสดีครับพี่ แต่เขาใช่ ใช่ปัดผมนิดนึง แล้วความพยายามในการสวัสดีครับพี่ของเรา ก็พาเรามาสู่ จุดนี้ได้ในที่สุดนะครับ ก็คือวง D2B ครับ นะครับ เป็นปรากฏการณ์ของวงการบันเทิงไทยในตอนนั้นเหมือนกัน ครับสมัยก่อนนี่ยังไม่มีดีทัศน์ วงผม ตา แต่พี่บีไม่มีเลยนะแต่ แพตตี้ครับตอนนั้น ค่ะ ความทรงจำของเรากับวง D2B เป็นยังไงบ้างครับ น้อยมากค่ะ อืม วันๆจะแบบตีแบตอย่างเดียวกับเพื่อน ถึงแม้ขั้นแบบไปเรียนไปแข่งอย่างนั้นเลยนะคะ คือชีวิตเราอยู่แบบนั้น แต่เคยได้ยินเพลงเขาไหมเพลงเขา ไม่ได้ยินซาสันสัก ชื่อเหมือนกันนะคุณอาจจะเอาให้เขารู้จักให้ ได้ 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 ยุคนั้นมันมีคนไม่รู้จัก D2B จริงๆหรอวะ ขัดใจ ก็รู้จักแต่ว่าไม่ได้อินค่ะ พี่แดนครับ เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาไม่รู้จักเราอะ เอ้ยรู้ รู้ เดี๋ยว ได้ เขา ยิน เสีย ชื่ ใจ อได้ยินชื่อ ไม่ทันแล้ว แล้วพี่แดนล่ะฮะตอนนั้นตอนที่แพตตี้ได้มีผลงานแรกออกมา ที่เป็นหนังนะที่เป็นหนังนี้ออกมา ครับ ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับ รู้สึกว่าเด็กคนนี้น่ารัก สะดุดกับชื่อเขา อังสุมาลิน แล้วก็แม่ตั้งใจ แม่มั่นใจมากในการตั้งชื่อลูกว่าอังสุมาลิน แล้วเด็กคนนี้จะคิดไปไกลจริงๆ อันนี้คือไม่ได้เป็นมุกด้วยนะ คิดว่าแบบเด็กคนนี้ต้องโดนอาจารย์ถามแบบเยอะมากเกี่ยวกับชื่อว่าแบบแม่ชอบคู่กรรมเหรือลูกหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ถูกต้องค่ะ โดนตั้งแต่อนุบาล อืม 1 อนุบาล 2 ทุกชั้นเรียนค่ะ ที่เปลี่ยนคุณครูประจำชั้นใหม่ โดนตลอด คำถามว่าอะไร แม่ชอบคู่กรรมเหรอคะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแม่ชอบไหมเอาจริง แม่ดูแม่ชอบ แล้วแม่ได้แรงบันดาลใจแบบนั้นไหม แม่พูดบอกว่าวันนั้นที่ดูอ่ะน่าจะยังไม่แน่ใจว่าท้องหรือยัง แต่แม่พูดเลยบอกว่า ถ้าลูกฉันมาลูกฉันจะชื่ออังสุมาลิน พูดอย่างนี้ ก็ใช่ เลย ใช่เลยก็เต็มอ่ะเต็มอ่ะจริง ยิ่งกว่าชอบอีก เอาเหรอ จริง มันเกินคำว่าชอบไปแล้วครับ คือ จริง เล็งเอาไว้ให้ชื่อลูกเลย ทีนี้ครับ เวลาก็ผ่านไปจนมาถึงภาพดีครับ สายลับ The Series ก็คือเรื่องที่ทำให้พี่แดนกับแพตตี้ได้เจอกัน ครับ นะ ค่ะ ส
3 ปีตอนที่ปิดเทอมใหญ่ยังไม่คิดจะจีบ ครับ ตอนนี้มันเริ่มคิดจะจีบตอนไหนฮะ ตอนเห็นแวบแรกเลยครับ ตกหลุมรักใช่ไหมล่ะนี่เหรอ พี่ไม่ต้องเขินเรื่องเขินให้ผมเดี๋ยวผมเขินเอง ตอนที่ผมเจอเขาเนี่ยเขาไม่แต่งหน้าเลยไงแล้วแบบแล้วเขาก็ไม่แต่งตัวใดๆด้วยอ่ะแบบเหมือนกางเกงขาสั้นเสื้อยืดแบบรองเท้าแตะอย่างเงี้ยครับแล้วแบบเฮ้ยทำไมเด็กคนนี้แบบมีความเป็นธรรมชาติสูงขนาดนี้เปิดรถมาก็ยิ้มตลอดเวลา ยิ้มหัวเราะยิ้มหัวเราะไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผมไม่รู้ว่าเขาโดนตัวไหนมาแล้วนะ แต่ว่าแบบ ตอ ว่าน นั้นยังไม่ได้ปลดล็อกเลยนะ ผมว่ามีแน่ๆมีพลังบวกสูงมากเลยอะไรเงี้ยครับซึ่งต่างจากเราก็จะแบบแยกตัวอยู่คนเดียวในมุมหนึ่ง ถ้าเป็นซีนในหนังก็คือเราก็จะเป็นคนที่ยืนอยู่ไกล อยู่ไกล ๆ แล้วก็มอง ในมุมแอบอยู่ในมุมหนึ่ง แล้วก็มอง เฝ้ามองเขา แล้วกับผู้ชายคนนี้นะครับ ตอนนั้นไม่ค่ะเราก็เห็นเขาเป็นแค่เหมือนพระเอกเราในเรื่องนะอะไรเงี้ยก็แค่ทำทุกอย่างตามปกติค่ะเขาให้เวิร์กช็อปให้ทำอะไรก็ทำเราไม่ได้คิดเกินเลยอะไรไปกว่านั้นเลยอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ไม่ได้คิดเลย พี่แดนนะครับเวลาเจอแพตตี้ตอนนั้นเราเริ่มชอบแพตตี้แล้ว ครับ ใช่ไหม ทีนี้มันก็ยิ่งหนักเข้าไปเลย หนักเข้าไป คือ เลย ลำพังไม่ได้แบบชอบเขาอ่ะผมก็มีมุมเล็กๆของผมอยู่มุมหนึงอยู่แล้วยิ่งพอแบบว่ารู้สึกชอบคนนี้ด้วยเนี่ย เล็กลงมาอีกเหรอ ยิ่งแบบทำได้ยังไงวะวันนี้เริ่มคิดว่า วันนี้แต่งตัวไงดีวะหรือว่าแบบเก้าอี้ตั้งแถวๆไหนดีวะ วางแผนอีกแล้ววางแผนอีกแล้ว ผมแบบต้องเซต ตอนนั้นแพตตี้เริ่มจับสัญญาณได้บ้างยังครับ แรกๆนี่ยังเลยค่ะไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะไรเงี้ยว่ายังไง แต่ว่าแค่รู้สึกว่าเหมือนบรรยากาศทั้งหมดแฮปปี้ดีหมายถึงว่าเช่นเหมือนแบบเราหัวเราะในระหว่างที่เราแบบอยู่ในซีนหัวเราะแล้วไปสบตา แค่รู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่แบบก็น่ารักดีเหมือนกันเนอะแบบเป็นคนแบบอารมณ์ดีหัวเราะ มาแล้ว หัวเราะง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดแค่นั้นแต่ไม่ได้คิดแบบไปไกลเขามาทำให้เราสะกิดนิดคือเหมือนเคยคุยกัน แล้วตอนนั้นช่วงนั้นหนูแบบเล่นเวกบอร์ดแล้วเป็นยุคแรกๆของการเล่นเวกบอร์ดที่แบบน้อยมากที่จะแบบมีคนเล่น แล้วเขาก็พูดมาว่าเขาอะเล่นเขาพูดว่าเขาเล่นแล้วก็เลยแบบอุ้ยคนนี้เล่นเหมือนเราเลยอะ ซึ่งจริงๆคุณไม่ได้เล่นใช่ไหม เล่นไม่เป็น ณวันนี้บอกว่ายน้ำไม่เป็น วันนั้นคือเหมือนแอบโดนหลอกนิดๆหมายถึงว่าโม มัน อ่ะ คือ ขี้ การ โม วางแผนเอาไว้แล้ว ใช่คือเขาไป ไม่ กับ ผม เพื่อนไปเล่นแต่เขาไม่ได้เล่น ไม่เล่นกลัวน้ำ คือกว่าจะรู้คือเป็นแฟนกันแล้วนะอ้าว ไม่ แล้ว เป็น วันนั้น ไร ล่ะที่คุยบ พี่ อก กะจะ ฉัน ฝึกพี่กะจะฝึก คือกะว่าเอาวะเดี๋ยวแล้วก็ฝึกไว้น่าจะทัน แต่ก็ถือว่าอ่ะตัวนั้นช่วยนะตัวนั้นช่ ช่ ว วย ยใช่ ใช่ โอเคแล้วหลังจากนั้นความสัมพันธ์ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะค ครั รับบ แล้วก็เป็นแฟนกันใช่ไหมทีนี้พอในช่วงที่เป็นแฟนกันนะมันก็จะเข้ามาสู่พาร์ทที่ยังต้องทำงานกันอยู่ก็คือคืนวันเสาร์กับเช้าวันจันทร์อันนี้เป็นแฟนกันแล้ว ใช่ ใช่ ค่ะ ปะ แฟนกันละ ทีนี้ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปบ้างป่ะจากตอนแรกแอคชั่นหรือว่าอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้น เราก็ยังคงสนุกสนานร่าเริงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าพอช่วงที่ถ่ายหนัง เริ่มมีเวลาน้อยลงกับเขา เรื่องที่คุยจะเป็นเรื่องที่จริงจังขึ้นเยอะ คือช่วงนั้นเนี่ยขับรถแล้วก็แบบพัดถ้ามีซีนนี้มันโอเคไหมหรือว่าโปรเจกต์นี้ก็น่าสนใจเนาะเดี๋ยวพี่ลองขายอันนี้พัดว่าดีไหมคือมันจะเป็นเรื่องงานเกือบ 100% ซึ่งแพนรู้สึกยังไงบ้างครับ หาวค่ะ เราพูดทีไรเขามีความครีเอทีฟสูงมากเลยอะค่ะ คือเขาสามารถคิดเรื่องพล็อตเรื่องได้ทุกวัน แล้วแพทก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเบื้องหลังหรือว่าการแบบคิดเรื่องอะไรขนาดนั้นไม่รู้ว่าจะคอมเมนต์อะไรเงี้ยไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี แล้วคนหรือก็เลยเลือกที่จะ ซึ่งก็กลายเป็น เงียบก็ส่วนใหญ่ ซึ่งก็กลายเป็นประเด็นในความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะครับพวงคือเราก็จะรู้สึกว่า พอเราเล่าเสร็จแบบเวลาคนเล่านึกถึงคน เราตั้ คิ ง ด ใจ งาน เล่าอะ เวลาคนคิดงานมันจะแบบพลังมันจะมาเยอะมากอะแบบเฮ้ยแบบประกายเราสูงมากแล้วพอหันไปแล้วแบบคนนี้หาวอยู่อะแล้วแบบ หายอะ เฮ้ยหนูไม่ฟังพี่อะหรือแบบตอบรับอะไรหน่อยก็ได้หรืออะไรเงี้ย แพทก็มีบอกกลับเหมือนกันนะว่าเฮ้ยแล้วทำไมเราไม่คุยเรื่องที่มันเป็นเรื่องของเราคุยเรื่องของหนูบ้างไหมคุยเรื่องอะไรที่มันสนุก แต่ บ้างไหม ตอนนั้นแพทก็ไม่เคยพูดแบบนี้นะคะ เพราะว่าแพทรู้สึกว่าแพทก็ไม่ได้อยากทำให้เขาแบบเสียใจหรือในการปิดกั้น จินตนาการ แล้วแบบไม่ยอมเอามาพูดกับเรา ซึ่งในมุมหนูอ่ะคือแฮปปี้นะที่เขามาพูดกับเราทำงานเป็นยังไงเรื่องยังไงในหัวคิดอะไรอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งไอความแตกต่างตรงเนี้ยมันเริ่มคลี่คลายกันได้ยังไงบ้างครับ
มันเพิ่งมาคลี่คลายไม่นานนี่เองครับเกี่ยวกับ ปีสอง จ ปี ริง นี่เอง ๆจริง เดี๋ยวก่อนมันนานแล้วนะ ๆหนูฟังเรื่องนี้ประมาณ 8 ปี แล้วเราก็หาวไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ เขาหาวเลย จริง หาวแบบหาว ๆ เป็น บาง เด็ก ทีหาว หาวแบบ นะต้องหาวหลบด้วยศูนย์อยู่ในรถ จริง อย่างเงี้ย หาว ชอบหาว เพราะผมทักว่าเขาเป็นคนหาวบ่อยมากเลยเวลาผมพูดอ่ะเขาเป็นคนขาดออกซิเจนเยอะมากต้องการออกซิเจนมากๆเลยอ่ะ เขาหาวเฉพาะเวลาคุณเล่าเรื่องพวกนี้ให้ฟังเปล่า แต่เราว่าเราเล่าสนุกมากเลยนะ 2 ปีที่ผ่านมาทำไมมันถึงเพิ่งมาคลี่คลายตอนนี้แล้วมันคลี่คลายได้ยังไงครับ นั่นว่ามันมีหลายอย่างที่มันเป็นจุดที่มันพอดีมากๆ คือถ้ายุคนี้มันคงต้องใช้คำว่าเบิร์นเอาท์เนาะ อ๋อ เก็บตัวอยู่คนเดียว หาทางออกไม่เจอเลยว่ามันคืออะไรทั้งที่งานก็ดีนี่หว่า ทุกอย่างก็ประสบความสำเร็จหมด ความรักก็โอเค ครอบครัวก็โอเค มันเกิดอะไรขึ้นวะอะไรเงี้ยเริ่มเข้าใจว่าอ๋อเราแบบเราเป็นคนมีความสุขไม่เก่งว่ะเราแบบโฟกัสแต่แบบเป้าหมายกับความสำเร็จเท่านั้นที่ต้องไปให้ถึงแต่ปรากฏว่าพอไปถึงจุดที่มันสำเร็จแล้วมันแล้วไงวะ ช่วงไหนที่มันเป็นช่วงที่รู้สึกเบิร์นเอาท์เยอะๆแล้วมันกลายเป็นจุดคลี่คลายจุดเปลี่ยน ก็แถวๆแบบก่อนโควิดอ่ะได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น ได้รื้อหนังสือในชั้นที่เคยซื้อไว้ก็เริ่มทยอยหยิบมาอ่านไปบวชก็เริ่มเข้าใจคำว่าความสุขมากขึ้น ความสุขในปัจจุบันด้วยนะ แต่ว่าไม่ใช่คนที่แบบลอยแล้วไม่มีเป้าหมายนะก็จะเป็นคนที่ปักแบบเป้าหมายเสมอ แต่เพียงแต่เราเลือกเป้าหมายละเป้าหมายที่ปักต้องเป็นเป้าหมายที่เรารู้ว่าระหว่างทางมันต้องมีความสุขอ่ะมันต้องสวยงามเพียงพอผมก็เลยเริ่มกลับมาร้องเพลง เข้าห้องอัดซ้อมกีตาร์มันไม่ต้องไปถึงแบบ100 ล้านวิวหรือว่าแบบขึ้นมีคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองอีกครั้งหนึ่งก็ได้แล้วไม่เป็นไร ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยถ้าพี่แดนจะหยิบกีตาร์ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าหยิบขึ้นมาเนี่ยต้องมีแผนในอนาคต ต้องมี แล้ว ไม่มีมานั่งเล่นชิล เล่นกีตาร์ให้แพทฟังไหมร้องเพลงให้ฟัง น้อยมากนะ น้อยมากค่ะ เราขอเขาไหม หรือว่าโอเค ก็ไม่ แต่เคย แต่ว่าเขา เคย พูดว่าเขาชอบพี่แดนตอนร้องเพลง แต่เขาก็คิดแค่ว่าอ๋อเขาคงแบบอยากไปดูคอนเสิร์ตเรา เราไม่ได้คิด ก็คิดไปเป็นอย่างนั้นอีกแล้ว อันนึกออกไปเราก็แบบอ๋อก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตใหญ่แพทเดี๋ยวพี่ให้แพทนั่งตรงนี้ เราก็ไม่คิดเนาะว่า นี่มันอะไรกันวันนี้ เราก็ไม่คิดเนาะว่าเขาอาจจะแบบแค่อยากให้เราหยิบกีตาร์มาร้องเพลงใกล้ๆเขาอะหลังจากนี้พี่เอากีตาร์จ่อหู เฮ้ย หาวอีกแล้วเดี๋ยวคราวนี้หาวอีกแล้วโอเคเริ่มคลี่คลายขึ้นแพตตี้ครับลองพูดในมุมของแพตตี้ที่อยู่กับพี่แดนในช่วงเวลาแบบนั้นนะคนที่แบบคิดถึงแต่อนาคตมีความสุขไม่เก่งให้ฟังหน่อยสิครับแล้วเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องแพต ก็ ตี้กันต่อ คือช่วงแรก ๆที่คบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังทุกอย่างยังปกติอยู่ แต่ว่าก็พอตั้งแต่เขาเริ่มทำเบื้องหลังอะค่ะก็เริ่มแล้วเราเริ่มเห็นเหมือนวงจรที่มันแปลกๆเข้ามา เช่นงานเยอะทุกอย่างเป็นงานไปหมด แล้วบางครั้งที่เราแบบมีแอบทักไปบ้าง บางทีเขาก็จะพูดว่าแต่หนูก็รู้ใช่ไหมว่าที่เขาทำเพราะอะไรเงี้ยมันก็จะทำ อนาคตความ ใช่ มั่นคง มันก็ทำให้เรายังไม่กล้าไปแบบเข้าไปเยอะ แต่เรารู้แล้วนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะเรารู้สึกอะไรเงี้ยค่ะ และยิ่งต่างกันมากตรงที่ว่าพอหนูมีความสุขง่ายหนูแค่แบบพี่แดนหนูแค่อยากจะแบบไปเดินห้างนะมีครั้งหนึ่งหนูก็แบบเคยพูดกับเขาด้วยเหมือนกันบอกว่าพี่แดนหนูแบบหนูไม่ได้ดูหนังมานานมากแล้วแบบพาหนูไปดูหนังเลยได้ไหมแบบไม่ได้ดูมาแบบ3 ปี ซึ่ง อะไร ผม เงี้ พาย ไปนะคือแต่จำไว้ก่อนจำไว้ว่าแบบเรื่องไหนบ้างมูก็พูดเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยพอผมพาไปผมพาดูที2 เรื่องเลย แบบตอนก็จำไว้ก็ถือว่าโอเคในที่สุดเราก็ทำได้ แต่เราก็ไม่กล้าขัดไงนึกว่า ผมไม่อยากคุยกับพี่ ผมไม่อยากคุยกับพี่ ไม่เอาแล้วว่า จริงๆนะเราก็คิดว่านี่พี่ทำให้แล้วฮะ2 เรื่องเลย คือเขาก็ยังเหมือนแบบรักษาคำนั้นที่เราเคยพูด แต่ว่ามันณวันนั้นที่เขาพาไปคือเราลืมไปหมดแล้วนะ ว่าแบบว่าเราเคยอยากดูหนังนี่หว่า แสดงว่ามันนานด้วยเหรอกว่าจะพาไปดูเนี่ยหลังจากที่เรา มัน พูดไป นา แล้ว น ว่าพา ค่ะ ไป มัน หนูไป นา ดู น หนัง มัน ได้ไห นานมันนานมากแล้วก็การไม่มีเวลาของเขาคือไม่มีจริงๆอะค่ะไม่มีที่ว่าแบบบางวันเขาทำงานก็คือตั้งแต่เช้ามาไม่ได้คุยเลย บางวันก็คือไม่ได้คุยเลยจนถึงข้ามวันนะเพราะว่าเขาก็เหมือนแบบไปห้องตัดต่อ แล้วก็อยู่ยาวถึงตี 4 ตี 5กว่าจะได้กลับบ้านก็คือแบบ7 โมงเช้าซึ่งเราแค่รู้สึกว่าวงจรเนี่ยมันจริงๆมันโหดร้ายมากแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยนานเป็นปีซึ่งช่วงปีแรกๆเราก็ไม่ได้ติดอะไรรู้สึกว่างานแต่พอแบบแล้วเมื่อไหร่มันจะอยู่ในจุดที่มันสิ้นสุดแล้วมันต้องนานแบบนี้ขนาดไหนที่เราจะต้องแบบรับสิ่งนี้อยู่
ตลอดทางคือเราแยบเขาเสมอนะคะว่าแบบพอเรารู้ว่าเขาจะรับเพิ่มแล้วแบบพี่แอนเว้นไว้นิดนึงไหมแล้วเดี๋ยวค่อยแบบช่วงปลายปีแม่เพราะว่าถ้าเกิดพี่แอนรับซ้อนกัน2 อันนะพี่แอนจะเหนื่อยมากเลยนะ หรือแบบพี่แอนจะไม่มีเวลาเลยนะ หรือแบบเวลาให้เตงก็ไม่มีนะอะไรเงี้ยปล่อยให้เขา แต่ เลือก เราบอกว่าไม่ต้องตัวพี่ไหวนี่โชว์แมน คิดว่าคำตอบนั้นมันเท่ ซึ่งตอนที่แพตตี้ได้ยินคำว่าพี่ไหวรู้สึกยังไง เราก็เงียบ อืม เพราะว่าเหมือนเราต้องถอยกลับมาแล้วเราคิดว่าเราจะเอาอะไรไปบอกไปสู้กับเขาต่อดี ซึ่งระยะเวลาเนี้ยมันประมาณแบบทุกๆเรื่องเลยนะคะ เรื่องความสุขเรื่องงาน หรือเรื่องแบบการดูแลการเงินหรืออะไรเงี้ยคือใช้เวลาประมาณ8 ปีเกือบ10 ปี แต่ก็ไม่อยากพูดเยอะเพราะเดี๋ยวแบบจะทะเลาะกันอะไรเงี้ยค่ะก็ค่อยๆเหยียบไป แล้วมีช่วงหนึ่งคุณพ่อเสีย เราก็บอกเขาเลยว่าเราแบบเราไม่ได้อยากแบบให้เขามาทำงานหนักแล้ววันหนึ่งเราต้องมานั่งดูแลเขานะ คือมันไม่แฟร์ที่แบบว่าเขามาทำสุดท้ายคนที่จะอยู่กับเขาก็คือเราอยู่ดี หนูก็พูดเสมอว่าหนูเหมือนเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่อย่างน้อยก็ต้องการรดน้ำนะ หนูยังแบบยังอยากได้น้ำนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยนอกจากแยบเรื่อย ค่ะ ๆ เราเชื่อว่า 8 ปีมันต้องมีที่ มันนาน ครั้งที่ มาก มันไม่ใช่หมัดแยบมั้งอ่ะมันต้องมีแบบหมัดฮุกหรือว่าอะไร หมัด บา ฮุ ง ก อย่างอ่ะมันมีเหตุการณ์อะไรแบบนั้นเกิดขึ้น มี มีฮุกแบบว่าดาวขึ้นเลยอ่ะ เดี๋ยว คือเขาบอกว่า วิ่งเลย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยหนูก็ไม่รู้หนูจะมีแฟนทำไมแล้วเหมือนกันนะ อืม ดาวขึ้นเลยบ้างแบบ ว่าเขาจะมีเราแบบทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเขาไม่มีใครเลยอ่ะเขาไม่มีเหตุผลที่จะอยู่กับเราเลยวะเราก็ต้องมาถามตัวเองละเลือกอะไรวะแดนอย่างเงี้ยเพราะผมเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆคำว่าเลือกอะไรวะวันนี้แบบ งานที่เราทำที่แบบมันกำลังแบบโอ้โหทุกอย่างกำลังวิ่งเข้ามาแบบหรือแบบเขาที่แบบคอยเป็นกำลังใจอยู่ข้างๆเราอย่างเงี้ยฮะคิดนานคิดแล้วคิดอีกจนสุดท้ายแบบ เรื่องมันต้องคิดนานไม่เข้าใจ อย่างที่บอกมันตรงข้ามกับความเชื่อ เราเล่นเชิญครับ บอกว่ามันตรงข้ามกับความเชื่อเรามากๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ ตอนนั้นคือความเชื่อเขาแข็งแกร่งมากค่ะว่าเชื่อว่าทำแบบนี้มันก็ต้องอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เชื่อว่าเราก็ทำแล้วก็คิดว่าเราทำเพื่อเขาด้วยนะแต่ว่าสุดท้ายก็ตัดสินใจว่าถ้ามันต้องเลือกสักอย่างหนึ่งเราก็เลือกเขาที่ต้องหาทางแบบแก้ความเชื่อตัวเองแล้วเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำมันถูกต้องหรือเปล่าอะไรเงี้ย โอเค จนมาถึงตอนนี้ จนมาถึงแบบว่าเป็น new version โอเค เป็นนิวแดน นิวแดนโอเค ถ้าอย่างนั้นลองให้นึกถึง 8 ปีถึง 10 ปีกว่าที่มันจะเริ่มมาคลี่คลายถ้ามันจะมีเหตุผลอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้แพตตี้ยังอยู่อะเราว่ามันยากแบบยากจริงๆอะมันมีเหตุผลอะไร คือเหตุผลที่ยังอยู่คือด้วยความเป็นเขาอะค่ะหนึ่งคือเราก็รู้ว่าแบบเขารักครอบครัวมากแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เราสามารถเป็นตัวเองได้แบบ 100% เวลาอยู่กับเขา ข้อดีของเขาก็มีเยอะมากในเรื่องแบบคือเวลาเขาให้เขาก็ให้แบบ สุด ให้จริงๆ จนแบบเราแบบแฮปปี้มากอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราช่างใจเสมอเลยค่ะว่าแบบจะยังไงดีวะ ผมเคยคิดเสมอว่าคือจริงๆผมไม่มีแฟนก็ได้เลยนะในชีวิตเนี่ยผมแบบอยู่คนเดียวได้ แต่ถ้าจะมีขึ้นมาจริงๆ คนนั้นต้องเติมเต็มส่วนที่ขาดหายอะไรก็ไม่รู้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมขาดหายอะไรนะเราขาดแสงสว่าง แต่เป็นแสงสว่างแบบสีชมพูนะเฮ้ยหูเนี่ยสีนี้เลยคนลุกเลยห้ามหาวนะผมจะเล่าความสุขมันคือการแค่แบบได้นั่งอยู่ข้างๆเขาแล้วก็ยิ้มแล้วก็หัวเราะไปกับเขาเฮ้ยแค่นี้ก็มีความสุขได้แล้วอะเขาเป็นคนที่ทำให้ผมมีความสุขได้เข้าใจคำว่าความสุขง่ายๆอะไรเงี้ยมองเห็นในส่วนที่มันมืดอยู่ของผมโอเคประโยคนี้มันคล้ายๆกับภาพนี้เลยฮะภาพนี้พี่แดงเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าพอเขาเข้ามามันรู้สึกว่ามันต้องมีว่ะผมต้องมีเขาชีวิตผมถึงจะสมบูรณ์ถ้าในแง่นี้ครับเรื่องการเติมเต็มให้สมบูรณ์ตอนแรกพี่แดงบอกพี่แดงเป็นคนมีความสุขไม่เก่งใช่ปะของแพทครับมีมุมอะไรคล้ายๆแบบนั้นไหมที่เราไม่เก่งอะไรบางอย่างเราขาดอะไรบางอย่างในชีวิตแต่ว่าสุดท้ายแล้วเฮ้ยเขามาเติมเต็มเราเหมือนกันว่ะมีค่ะคือพอเขาเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตมากๆแบบรู้ว่าเหมือนแบบเกิดมาเรารู้เลยว่าฉันต้องทำอะไรตรงข้ามกับหนูไม่มีหนูเป็นเด็กหนึ่งคนที่หาเป้าหมายชีวิตไม่เจอตลอดเวลาที่คบกับเขาก็จะแบบบางทีเขาก็จะแบบแพทลองไปทำแบบนี้ไหมเหมือนช่วย แต่มันก็มีบางจุดนะที่เหมือนให้เราเยอะเกินไปเหมือนแบบ
หนูต้องมีไหมจนเรากดดัน ร้องไห้ ว่า เลย ร้องไห้ การที่หนูไม่มีอย่างเงี้ยมันผิดมากเลยใช่ไหมอะไรเงี้ยแบบหนูไม่รู้เลยว่ะจนเราอะเหมือนเราเครียด แต่จนสุดท้ายเหมือนเขาก็แบบช่วยหนูไขปัญหานั้นได้ ว่าสุดท้ายจริงๆอะชีวิตหนูคือเป้าหมายหนูต้องการอะไร คนอื่นอาจจะเป็นเป้าหมายที่แบบอาชีพการงาน แต่ของหนูรู้สึกว่าเป้าหมายหนูแค่แบบอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์ แค่ได้แบบว่าดูแลคนนู้นคนนี้คนที่เรารักแค่นั้นเอง ตอนนี้เป้าหมายของพี่แดนคืออะไรครับ เหมือนกันครับก็คือดูแลเขา รักเรียนหนูเหรอ แสงไฟ แสงสี สี สี ช ช ม ม พู พู ทั้งสองคนก็ดำเนินชีวิตกันมาเนอะแล้วก็ผ่านอะไรมากันมากมาย จนในที่สุดครับ มันก็นำมาสู่อีกโปรเจกต์ล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือหนังที่พี่แดนเป็นผู้กำกับ แล้วก็เล่นกับแพตตี้ด้วยนะ ครั ฮะ บ ก็คือเรื่องทวงคืนแพตตี้จากแดน ไม่ได้ยาวขนาดนั้นทวงคืนไม่เฉย ทวงคืนชื่อทวงคืนมันคือมาคุณตั้งใจใช่ไหม ใช่ โอเค อยากจะให้เกียรติคนที่ตั้ง โอเค แฟนเพจนี้ขึ้นมา อืม นะครับ เพราะว่าวนเวียนอยู่ในชีวิตผมมาเป็น 10 กว่าปีแล้วฮะ คุณรู้ว่าผมเป็นแอดมินเพจนั้นนะ เนี่ยมีคนพูด ไม่ใช่ เยอะมากจนผมกลัวแล้วว่าผมจะโดนแทงเมื่อไหร่ผมเสียวสันหลังไปหมดแล้วเนี่ย โอเคต่อเนี่ย ผมอยากให้คำว่าทวงคืนหรือประเด็นเนี้ยอยู่ในหนัง เรื่องมันก็จะคล้ายๆแบบนี้ว่า ตัวที่ผมเล่นไม่ได้ดูแล แฟนดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับแล้ววันหนึ่งมีบางอย่างมาทวงคืนแล้วค่อยพยายามที่แบบจะล้างเขาไว้ซึ่งมันอาจจะสายเกินไปหรือเปล่า ตีมันคุ้นๆนะ คล้าย คล้ายๆคลึง แพตตี้แหละครับ อันนี้ ค่ะ พอมันเป็นโปรเจกต์นี้เนอะแล้วเราก็เล่นด้วยกันพอคราวนี้เวลาเขาเล่าเรื่องให้เราฟังเขาวเนี่ยเราเป็นยังไงเรายังหาวอยู่ไหมเราสนใจเลย ก็ยังรู้สึกแบบว่าแฮปปี้ที่แบบยังแบบได้ทำงานกับเขาใช่ไหมคะแล้วก็อย่างหนึงคือเหมือนเรื่องเนี้ยเหมือนได้ทำอะไรค่อนข้างเยอะในจากสิ่งที่เราแบบไม่ค่อยได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ ที่ชวนเขามาเล่นนะเพราะว่าผมเคยถามเขาว่าถามจริงๆชอบอาชีพการแสดงไหมชอบเป็นนักแสดงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็แบบคิดอยู่สักพักแล้วเขาบอกว่าเขาชอบนะอย่างเงี้ยก็ถามว่าชอบเพราะอะไรเขาบอกว่ามันได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่คิดว่าในชีวิตนี้คงจะไม่ได้ทำถ้าไม่ได้มาแสดงงั้นมาเล่นเรื่องนี้แล้วกันเนี้ยได้ทำเยอะเลย หนักเลยซึ่งก็คิดว่าเขาน่าจะแฮปปี้ครับ แฮปปี้จริง แฮปปี้ค่ะ แต่ว่าณช่วงเวลาที่แบบทำงานก็โหดมาก เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่แพทเตรียมอุปกรณ์ไปเยอะมากในการออกกอง ไม่ว่าจะเป็นแบบสั่งซื้อเต็นท์กันยุง สั่งซื้อมุ้งครอบครัวกันยุงพัดลม ๆ เก้า ทำไม อี้ คุณไม่เตรียมให้เขาอ่ะ ลืมครับ เคยพูดอะไรแบบเป็นแฟนเราต้องอดทนนะแพตตี้อะไรอย่างเงี้ยเคยบ้างไหม ไม่มี ไม่เคย การทำงานกับโอแดนเป็นยังไงบ้างอะตอนนั้นในฐานะผู้กำกับเวลาอยู่ในกองกับเวลาเป็นแฟนกันนอกกองเขาเหมือน ก็จะมี หรือ แค่ ตกต่าง เรื่องคืนวันเสาร์อะค่ะที่ตอนนั้นเป็นช่วงแบบกลางๆเลยค่ะ เราไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ในบทบาทไหนบ้าง เวลาเขามาคุยกับเรา บทบาทนี้เป็นผู้กำกับ หรือว่าบทบาทนี้มาคุยกับเราในฐานะแฟน หรือบทบาทนี้ในฐานะคุยนักแสดงด้วยกัน คือเหมือนจะงงมากๆค่ะ หรือแบบขณะแสดงอยู่เงี้ยคือเรารู้ว่าสายตาเนี่ยไม่ได้เป็นสายตาที่คอยตามกับสิ่งที่เราพูด แต่เป็นสายตาที่กำลังดูอยู่ว่าเราเล่นอะไร คือมันกดดันมากตอนนั้นเราก็แบบ แล้วเราก็จะเล่นไม่ค่อยได้เพราะเรารู้สึกว่าเอ้ยตาอย่างนี้มันเหมือนจับผิดอยู่นี่นาอะไรอย่างเงี้ยทวงคืนก็มีการคุยกันแล้วก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยก็แบบเอาเป็นว่าเรามากองปุ๊บก็งานแล้วกันเราตีเป็นอย่างนั้นว่าเขาก็คือผู้กำกับ ให้เหลือหมวกเดียว อืม นักแสดงและผู้กำกับ ใช่ เท่านั้นครับ ไม่มีแฟนอยู่ในกอง ใช่ใช่ ไม่มีแฟนอยู่ในกอง คือพอเลิกกองค่อยหันมาแล้วว่าฉันแฟนคุณนะ ซึ่งมันอารมณ์มันต่างกันมากนะคะเพราะว่าพอพี่แอนบีปกติใช่ไหมพี่แอนก็จะจริงจังแพทเดี๋ยวอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่เดินมาอย่างนี้ซีเรียสแต่พอเลิกกองปุ๊บหนูวันนี้หนูเป็นยังไงหนูเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมไบโพล่า คือแบบมันงงนะมันงงจริง ซึ่งนอกจากประเด็นการทวงคืน ถ้าให้แต่ละคนลองเลือกสักหนึ่งประเด็นหนึ่งเรื่องแล้วกันที่มันมีนอกเหนือจากการทวงคืนอาจจะเป็นมุมมองเกี่ยวกับความรักความน่าสนใจ ในเรื่องที่อยากให้คนดูเห็นไปดูกันมีอะไรบ้าง เข้าไปดูในหนังเนี่ยจะเจอสถานการณ์อะไรที่ไม่คาดคิดเยอะมาก หนังมันเป็นหนังเกิดขึ้นคืนเดียวพี่กวงหน้าที่ของคนเขียนบทคือต้องโยนอุปสรรคลงไปให้กับตัวละครได้ดิ้นรนให้เยอะที่สุดนะฮะซึ่งมันก็จะกระเจิดกระเจิงประมาณหนึ่งเลยล่ะในเรื่องนี้ โอเค นะครับ ของพี่แดนเป็นความไม่คาดคิดของแพตตี้ครับ
การแสดงไหมมีการแสดงอะไรที่พิเศษไหม การแสดงก็ได้ค่ะ นึกไม่ออกตอนนี้ยังนึกไม่ออกว่า เขาคอยตามง่ายเห็นไหมคือผมไม่ได้โน้มน้าวอะไรเลยเห็นไหมแล้วน้องจะคิดว่าผมโน้มน้าวผมแค่การแสดงไหมตอนที่ผมไปที่ห้องตัดต่อ คือผมเป็นคนเดียวที่เห็นหนังอยู่นะตอนนี้ ครับ ก็มีคนที่เข้ามาดูหนังมาเช็คสีเช็ค CG นู่นนี่อะไรเงี้ยครับเขาจะแบบเซอร์ไพรส์กับการแสดงของน้องแพทมากว่าแบบอุ๊ยแพทเล่นขนาดนี้ได้เหรอแพทเล่นได้ขนาดนู้นเลยผมไม่เคยนึกเลยนะว่าแพทจะแบบสามารถมีมุมนู้นมุมนี้ได้ด้วย ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่คนดูจะรู้สึกแบบนั้น เช่นกันหรือเปล่า อันนี้ก็รอติดตามกันได้นะครับหนังเข้าฉายวันไหนนะครับ 13 กรกฎาคม 13 กรกฎาคม นะครับ วันนี้คุ้น ป็น ตัวเลขนี้คุ้นๆ เป็นวัน หรือเป เกิ ล่า ดน้อง นะ แพ ฮะ ทมันเกิดน้องแพท ๆ ด้วย โอเคตั้งใจ มันเป็น บังเอิญ พอดีทุกอย่างนะครับ โอเค วันที่ 13 กรกฎาคมนะครับ รอติดตามกันได้ และเมื่อเราพูดถึงตัวเลขนี้ขึ้นมาแล้วครับ วันเกิดครับ ครับ ประเด็นเกือบสุดท้ายของรายการเราก็จะ wrap up มันด้วยวันเกิด อันนี้เป็นภาพของพี่แดนลงวันที่ 13 กรกฎาคมวันเกิดแพตตี้นะครับบอกว่าสุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้มีรอยยิ้มแบบนี้ให้ตัวเองและแฟนๆของดูในทุกๆวัน พี่จะเป็นหนึ่งคนที่เฝ้ารอใบหน้าที่มีความสุขแบบนี้ของอังตลอดไปนะครับ อันนี้ให้แพตตี้ตอบรู้สึกยังไงกับแคปชั่นนี้บ้างครับ รู้สึกดีค่ะ เพราะมันมีช่วงหนึ่งที่แบบรอยยิ้มหนูหายไป เหมือนช่วงนั้นช่วงมรสุมชีวิตเหมือนกันที่แบบว่าเจอเรื่องพ่อเรื่องอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนช่วงนั้นเราเริ่มเป็นอีกคนนึงเราไม่ชอบตัวเองนะแล้วเราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นใช่แต่ว่าเขาก็เหมือนแบบช่วยให้เราแบบผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ แล้วก็แบบเหมือนทำให้ตอนนี้เรากลับมาเป็นแบบมาเป็นเด็กตาใสเหมือนเดิมในวันที่เจอเขาครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันอีกวันหนึ่งครับ วันนี้ 16 พฤษภาคม 2021 ครับ เพิ่งผ่านมาอันนี้แพตตี้ลงครับ ของขวัญวันเกิดที่ Limited Edition ที่สุดก็คือกอดจากหนูนี่แหละค่ะ เอาไปเลย อันนี้เช่นเดียวกันครับ พี่แดนเป็นคนตอบ รู้สึกยังไงกับแคปชั่นนี้กับวันเกิดครั้งนี้บ้างครับ จริงๆผมชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะผมชอบอะไรที่มันเรียบง่ายแล้วก็แสดงออกกันทางภาษากาย เขาจะถามว่าปีนี้อยากได้อะไรปีนี้อยากได้ปีนี้อยากได้อะไรผมไม่เคยจริงๆผมไม่ได้เรียกร้องของใดๆเลย แต่น้องก็แค่อยากจะซื้อให้เท่านั้นเองพี่ก็ผมก็บอกตลอดว่าแค่กอดพี่เฉยๆก็ได้ หรือแบบไปเที่ยวทะเลกันจับมือไปคือมันผมว่าความรักผมมันเรียบง่ายมากกว่านั้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาซื้อของที่แพงให้อ่ะปีหน้าผมต้องชดเชยคืนเขาไง วางแผนอีกแล้วเหรอคิดไปไกลอีกแล้วเหรอ เรื่องการกอดหรือการแบบว่าให้ความรักกันนะคะ จริง ๆ พี่แดนเป็นคนสอนซะเยอะนะคะ ให้หนู ก็มีมุมอยู่ เป็ เหมือนกันนะคุณอ่ะ มีข้อดีอยู่ เพราะว่าหนูอาจจะแบบว่าไม่เคยทำให้เขาบ่อยเท่ากับเขาทำให้เรา เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเราแล้วเราแบบไม่ได้ชินกับการทำแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งเขามาทำให้เรารับรู้ว่าแบบนี้มันดีจังเลยทำไมเราเพิ่งแบบมันรู้สึกอะไรเงี้ยแต่ก็บอกเขาเสมอว่าแต่เราจะพยายามทำให้มากขึ้นเรื่อยๆนะอะไรเงี้ยเพราะเราเองเราก็ชอบอะไรเงี้ย เราชอบอย่างหนึ่งมากเลยคือ คุยกันตอนแรกคนนี้มีความสุขไม่เก่ง คนนี้เติมเรื่องการมีความสุขให้ใช่ไหมคนนี้แสดงออกเรื่องความรักไม่เก่ง คนนี้มาเติมเรื่องแสดงออกความรักให้เก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่านี่คือข้อดีของเรา ช่วงสุดท้ายของรายการครับเราจะเป็นช่วงที่ไม่ได้หยิบภาพไหนขึ้นมาแล้ว แต่ว่าให้พี่แดนกับแพตตี้จินตนาการภาพขึ้นมาครับเป็นภาพที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่ว่าเราอยากให้มันเกิดขึ้น และถ้ามันเกิดขึ้นเราจะถ่ายภาพเอาไว้ ภาพนั้นมันจะมีองค์ประกอบอะไรอยู่ในนั้นบ้างและถ้าเราเอามาโพสต์ใน Instagram เราจะเขียนแคปชั่นนั้นว่าอะไร ของหนูคิดไว้ว่าแบบเป็นภาพแบบเหมือนคุณตาคุณยายอย่างนั้นเลยเหมือนณวันนั้นคือน่าจะแก่มากแล้ว80ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่90เหรอคนหนึ่งอาจจะนอนอยู่คนหนึ่งอาจจะนั่งอยู่ โอเค ถ้าเขา90คุณจะ100แล้วนะ ว่ะใช่ตัว ผม ตัว ไหว ร้อยเลยเหรอ ยังไหว คุณไหวนะโอเค มันจะลุกยากนะถ้าอายุ80 90ทำได้มันจะ อันนี้น่าจะเป็นท่าล้มอ่ะตอนเนี้ย ล้มแล้วอะไรเงี้ยอาจจะแบบเดินอยู่แล้วก็แบบจูงมือกันแล้วก็มีไม้เท้าอาจจะมีน้องหมาจูงตัวนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขียนแคปชั่นว่าอะไรดีครับ forever อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนตลอดไป โอเค ยอดเยี่ยมขอบคุณค่ะ ค่ะ พี่แดนครับภาพไหนดีครับ ผมนึกถึงภาพมีผมมีน้องแพท มีครอบครัวผมครอบครัวน้องแพท ญาติพี่น้องทั้งหมด เยอะๆรวมกันอยู่ในเทศกาลใดเทศกาลหนึ่งเช่นสงกรานต์รดน้ำดำหัว คนแบบว่าแฮปปี้อยู่ในบริเวณบ้านท่าเซลฟี่ที่ในยุคนั้นมันจะเปลี่ยนท่าเซลฟี่ไปแล้วก็ได้อะไรเงี้ยนั่นคือภาพ
ภาพที่ผมคิดในอนาคตแคปชั่นก็คือนี่แหละความสุข อืม โอเคขอบคุณมากๆนะฮะเดี๋ยวรอดูภาพ ครับ โอ้โหอันนี้ภาพนี้อาจจะไกลไปหน่อย ไกล แต่ว่า ไกล เราอยากให้มัน ไกล เกิดขึ้นจริงๆแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสครั้งหน้าเรามาคุยกันในรายการนี้ต่อและมีภาพนั้นแล้ว ดีไหมฮะโอเคขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณมาก ค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณ ค่ะ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม และถ้าใครอยากร่วมนั่งทำแมชชีนย้อนวานๆกับแขกรับเชิญในครั้งต่อไป สามารถกดติดตามพวกเราได้ที่ Channel YouTube The Standard Pop และพบกับ EP ใหม่ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 1 ทุ่มตรง